สวัสดีครับพบกับช่องข้าวชาญ Channel กันอีกแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางโดยขนส่งทางเรือนานแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้เดินทางเรือเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับประกาศเลยอ่าหน้าหลังจะมีการมัดเชือกรู้สึกว่ามันเบรกมันเบรกกราบทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าจะชอบบ๊ายบายครับทุกคน